มาก่อนคนเอาสักบาทคนเอาสักกันได้แล่นมาตัวนึงแล่นโอ้ออกมาให้มันรถเหยียบมาสั่นแล่นน้อยก็นั่งแคบอยู่ละความแค่นั้นไม่สมซ้ำ2 นิ้วกับ3 นิ้วนี่ละกำลังดูควายสวยไม่ใช่ผมง่วงก่อนพ่อใหญ่เลยยันตรงนี้ป่ะปัดเขาจะโยนแห้งเด้อตกหวยเนี่ยเจ้าน้ำบ่ทันเด้อ